นหมดระบบน้องสุขาภาพแต่งโบนตัวนี้นะครับเลยมาส่วนนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับวิจิตรบุญนะครับโดยวิจิตรบุญโครงสายงานการปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับต่อจนมาเอาพรุ่งนี้เอากิจกรรมพรุ่งนี้แท็กมาให้กูด้วยหนูเว้ยผู้สื่อสารจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับท่านนายกองค์การทองใจสดครับสามารถนะครับที่ทำแซนด์วิชไว้นะครับมารับที่พิธีกรได้เลยนะครับที่อยู่บริเวณด้านเวทีนะครับขวามือของเวทีนะครับครับน้องสุขาภาพแสงโพนครับมาด้านข้างเวทีเลยครับ